น่ากินมาก เสร็จแล้วจ้าไข่พะโล้ยั่วๆจ้าทุกคนข้าวหมดหม้ออีกแล้วจ้าวันนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะจ้ามาเด้อกินข้าวน้ำกันจ้าไข่พะโล้หมู3 ชั้นแซ่บๆนัวๆสูตรโบราณนะคะทุกคนมากินข้าวจ้าไข่พะโล้ยั่วๆจ้าน่ากินมากน่ากินมากไปทานข้าวกันจ้า